ที่นี่นะทะเลน้ำใสมีปลานะสวยงามเยอะแยะเดี๋ยวเธอจะได้เห็นสัตว์ต่างๆเลยนะวันนี้อากาศดีไม่มีแดดเลยนะปุ้ยวันเนี้ยไม่ต้องห่วงใกล้ถึงแล้วที่เกาะหลีเป๊ะนะได้ข่าวว่าน้ำทะเลใสมากใช่เร็วๆเธอเร็วๆหน่อยไปเร็วๆเลยอยากดำน้ำแล้วจุดแรงม้าที่เราตั้งใจจะพาเธอมาดำโอเคเลยไปกันเลยไหมไปกันเลยค่ะปลาหมึกเห็นไหมน้องปลาหมึกยับเลยเยอะไหมเยอะหลายตัวเลยใต้ท้องทะเลนะจะมีปลาหมึกเยอะแยะไปหมดเลยนะปุ้ยใช่น้องแล้วภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรนะปลาหมึกอะปลาหมึกภาษาอังกฤษoctopusตอนนี้นะเรารู้แล้วใช่ไหมว่าปลาหมึกน่ะเขาอยู่ใต้ท้องทะเลแล้วเขาเป็นอาหารของคนด้วยนะปุ้ยอย่างนี้เราก็ตกไปกินดิใช่แล้วนอกจากจะเป็นอาหารของคนแล้วเขายังทำกิจกรรมตกหมึกกันด้วยนะนักท่องเที่ยวชอบมากเลยปุ้ยจะรู้ไหมเดี๋ยวคืนนี้เราต้องไปตกหมึกกันปิ้งย่างเห็นยังเห็นแล้วน้องอุ้ยเห็นแล้วกระดองโตคุณเต่ากระดองโตนี่เป็นเต่าทะเลนะปุ้ยรู้ไหมเต่าทะเลเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในทะเลก็จริงแต่เวลาวางไข่นะเขามขึ้นมาวางบนชายหาดนะทำไมน้องเพราะว่าเขาจะต้องใช้ทรายให้ความอบอุ่นกับไข่เต่านะแล้วเมื่อตัวของเต่าออกมาแล้วเนี่ยก็จะว่ายน้ำลงทะเลไปแต่จะเป็นเต่าที่แข็งแรงเท่านั้นเต่าตัวไหนที่ไม่แข็งแรงอ่อนแออาจจะเป็นอาหารของนกก็ได้นะปุ้ยโอ้น่าสงสารมากเลยแต่ที่สำคัญนะเต่ามีอายุยืนยาวมากและเป็นสัตว์อนุรักษ์ของเราด้วยนะปุ้ยนะใช่งั้นว่าเราโชคดีนะเนี่ยเราเจอตัวโตมากเลยแสดงว่านี่ต้องหลายร้อยปีป่ะอายุหลายปีใช่แล้วค่ะต่อไปลึกมากเลยเราไปอีกอะไรหนีบเราอะไรนี่ตรงไหนขาดิเห็นยังดีดนู่นอ่ะอุ้ยเห็นแล้วปูนี่นะก็อาศัยในทะเลเช่นกันแต่เป็นสัตว์ที่เป็นอาหารของคนแล้วก็มีราคาแพงแถมชาวประมงนะยังได้เงินจากการทำประมงในการจับปูขึ้นมาขายด้วยนะปุ้ยแล้วปูที่หนีบแบบนี้เอาไปกินได้ไหมเนี่ยปูที่หนีบตัวใหญ่ไหมอ่ะใหญ่มากเลยตัวใหญ่กินได้แต่ถ้าตัวไม่ใหญ่ยังกินไม่ได้นะอาจจะเป็นลูกปูก็ได้นะโอเคไปแล้วอันนั้นสวยไปกันต่อเลยมั้ยไปกันต่อสวยนะใต้ท้องทะเลมีอะไรอีกปุ้ยเห็นอะไรอีกปลานีโม่ใช่ไหมโอ้โหปลานีโม่นี่เป็นปลาที่น่ารักมากนะเพราะว่าปลานีโม่เนี่ยอาศัยอยู่ในทะเลต้องเป็นทะเลที่ลึกด้วยแล้วบ้านของปลานีโม่นะปุ้ยรู้ไหมต้องอยู่ในปะการังที่ไหวไปไหวมาปลิวไปปลิวมาตามสายน้ำด้วยจะเป็นปะการังแข็งอันนีโม่ไม่ชอบนะแล้วถ้าอย่างเงี้ยปุ้ยชอบอยากตักขึ้นไปเลี้ยงในตู้โชว์ได้ไหมไม่ได้ปุ้ยเพราะว่าปลานีโม่เนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่จะบอกว่าอายุสั้นก็ได้นะแล้วพอเขาตกใจเนี่ยเขาสามารถตายได้เพราะฉะนั้นปุ้ยห้ามตักปลานีโม่ขึ้นไปบนบกเด็ดขาดเลยงั้นเบาๆนะใช่แต่ปลานีโม่อะไรเราเห็นหนวดยาวเราแหวกว่ายเราไปอีกแล้วเราไปเหมือนกุ้ง lobster แล้วกันฮะกุ้งเหรอกุ้งนั่นกุ้งอันนั้นเรียกกุ้งทะเลรู้ไหมกุ้งทะเลหายากมากนะปุ้ยแล้วก็เป็นกุ้งที่ตัวใหญ่แล้วก็เนื้อเยอะมากแต่ว่ากว่าจะจับกุ้งทะเลได้แต่ละตัวมันยากมากเพราะฉะนั้นราคามันก็จะแพงแต่ว่ามีรสชาติอร่อยมากเลยนะที่สำคัญนะเขาอยู่กันเป็นฝูงๆเลยนะจะบอกอย่างเงี้ยช้อนได้สักตัว2ตัวได้ไหมนะอันนี้ก็ได้นะเพราะว่าเขาเป็นอาหารของเราแล้วก็เป็นกิจกรรมของนักท่องเที่ยวด้วยกิจกรรมตกกุ้งนะไปกันต่อเรารู้สึกว่าเหมือนถังออกซิเจนเราอะหมดปากขึ้นก่อนนะแต่ว่าที่เห็นริบๆนั่นปลาอะไรที่มีกระดองยื่นปลาอะไรปุ้ยช่วยดูสิช่วยดูปลาอะไรปลาไม่ค่อยดีฉลามหรือโลมาดูนะเหมือนกันนะแต่ว่าน่าจะเป็นฉลามขึ้นอ้าวมาฉลามเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์น้ำแต่ละชนิดที่อยู่ในทะเลนะคะแล้วเด็กๆล่ะคะรู้จักสัตว์น้ำชนิดใดบ้างคุณปุ้ยคะวันนี้เราเรียนเรื่องสัตว์น้ำชนิดอะไรบ้างคะเราทบทวนเราเรียนสัตว์น้ำใต้ท้องทะเลที่เราพาเด็กๆไปมีหลายตัวนะแต่ไม่รู้เด็กๆดูแล้วจะจำได้หรือเปล่ามีอะไรบ้างคะคุณปุ้ยทบทวนนิดนึงเมื่อกี้ที่คุณปุ้ยไปดำน้ำคุณน้องก็จะมีกุ้งกุ้งค่ะพี่หมึก
ไม่รู้เด็กๆจะชอบตัวไหนเนาะ นะคะเด็กๆรู้จักสัตว์ชนิดใด และชอบสัตว์น้ำชนิดใดนะคะ เด็กๆสามารถวาดรูปสัตว์น้ำที่อยู่ในทะเลมาอวดคุณครูนะคะ แล้วเมื่อเด็กๆวาดรูปแล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนแบบฝึกหัดการบ้านที่คุณครูนะคะฝากไปให้แล้วก็เมื่อทำเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ใช่แล้วค่ะคุณครูรอการบ้านของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมส่งการบ้านหรือว่ารูปมาอวดกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย